เด็กระลึกชาติปริศนาเจมส์ไลนิงเกอร์ความทรงจำจากหลุมศพซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญเข้าสู่เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการได้เลยครับจะเป็นอย่างไรถ้าลูกน้อยของคุณจำความตายของตัวเองได้และความตายนั้นไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแต่มันมีหลักฐานยืนยันจากประวัติศาสตร์เมื่อ 60 ปีก่อนขอต้อนรับเข้าสู่แฟ้มคดีพิศวง The Medical X-Files วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในคดีที่สั่นคลอนวงการจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์สมองเมื่อเด็กชายคนหนึ่งอ้างว่าเขาคือนักบินที่ถูกยิงตกในสงครามโลกครั้งที่ 2 เจมส์ ไรนิงเกอร์เกิดในปี 1998 เขาเติบโตมาในครอบครัวธรรมดาที่รัฐลุยเซียนาพ่อแม่ของเขาเป็นคริสเตียนที่ไม่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเจมส์ก้าวเข้าสู่วัย2 ขวบฝันร้ายเริ่มต้นขึ้นกลางดึกเจมส์กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเขาไม่ได้ร้องไห้เหมือนเด็กที่กลัวผีแต่เขาตะโกนออกมาว่าเครื่องบินตกไฟไหม้ชายตัวเล็กออกไม่ได้พร้อมกับถีบขาเหมือนพยายามถีบกระจกห้องนักบินบรูซผู้เป็นพ่อพยายามปลอบลูกและคิดว่าเป็นแค่จินตนาการแต่เมื่อเขาถามว่าใครคือชายตัวเล็กคนนั้นเจมส์ตอบกลับมาสั้นๆแต่ทำเอาคนฟังขนลุกสู้ว่าก็ผมเองพ่อผมคือคนที่ติดอยู่ในนั้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางย้อนอดีตที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้บรูซเริ่มสังเกตว่ารูปวาดเครื่องบินของลูกชายไม่ใช่แค่รูปวาดเด็กเล่นเจมส์วาดเครื่องบินที่มีถังน้ำมันสำรองใต้ปีกและมักจะเซ็นชื่อในรูปว่าเจมส์3เสมอพ่อแม่ของเขาเริ่มกังวลว่าลูกชายอาจจะหมกมุ่นหรือได้รับข้อมูลมาจากไหนกันแน่บรูซลองทดสอบลูกชายด้วยการพาไปร้านขายเครื่องบินจำลองเจมส์ชี้ไปที่เครื่องบินลำหนึ่งแล้วบอกว่านี่คือคอร์แซร์และบอกว่าเครื่องบินรุ่นนี้มักจะยามแบนบ่อยๆซึ่งเป็นข้อเท็จจริงทางเทคนิคที่แม้แต่นักสะสมเครื่องบินบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำบรูซตัดสินใจทำหน้าที่นักสืบเขาออกเดินทางไปที่หอจดหมายเหตุกองทัพเรือเพื่อจับผิดข้อมูลของลูกชายเขาเริ่มค้นหาชื่อเรือที่ลูกชายเคยพูดถึงบ่อยๆในตอนฝันร้ายเรือลำนั้นชื่อว่านาโทมาเบย์และสิ่งที่บรูซพบทำให้เขาถึงกับมือสั่นเรือนาโทมาเบย์มีตัวตนจริงและที่นั่นมีนักบินคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์ฮัสตันซึ่งถูกยิงตกในลักษณะเดียวกับที่ลูกชายฝันร้ายเปียบที่น่าขนลุกกว่านั้นคือเจมส์ไรนิงเกอร์คือเจมส์คนที่3ต่อจากคุณปู่และพ่อของเขาเหมือนที่เขาเซ็นชื่อในรูปวาดว่าเจมส์3บรูซตัดสินใจไปร่วมงานรวมตัวอดีตทหารเรือประจำเรือนาโตมาเบย์เพื่อหาคำตอบสุดท้ายเขาพกรูปถ่ายของเจมส์ฮัสตันนักบินที่เสียชีวิตไปด้วยและที่นั่นเขาได้พบกับแจ็คลาเซนเพื่อนสนิทที่เคยบินเคียงข้างเจมส์ในวันสุดท้ายของชีวิตแจ็คยืนยันกับบรูซว่าในวันที่3 มีนาคม 1945เครื่องบินของเจมส์ถูกยิงที่เครื่องยนต์จนเกิดไฟลุกท่วมและจมดิ่งลงสู่ก้นทะเลอิโวจิมาทุกคำพูดของแจ็คตรงกับสิ่งที่เด็กชายวัย2 ขวบละเมอออกมาทุกประการแม้แต่รายละเอียดเล็กๆที่มีเพียงนักบินในฝูงบินเท่านั้นที่รู้แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือเมื่อบรูซติดต่อแอนแบรอนพี่สาวแท้ๆของนักบินเจมส์ฮัสตันในตอนแรกเธอไม่เชื่อเรื่องนี้เลยจนกระทั่งเจมส์ไรนิงเกอร์บอกข้อมูลลับเกี่ยวกับตุ๊กตาและภาพวาดที่เจมส์ฮัสตันเคยส่งให้เธอเมื่อ60 ปีก่อนข้อมูลที่ไม่มีใครในโลกนี้รู้นอกจากพวกเขา2 คนพี่น้องแอนตัดสินใจเดินทางมาพบเด็กชายคนนี้และวินาทีที่พวกเขาพบกันแอนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเพราะเด็กคนนี้จำเธอได้และพูดคุยกับเธอเหมือนน้องชายที่หายไปนานเธอกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าวิทยาศาสตร์จะเรียกมันว่าอะไรแ
แต่สำหรับฉัน นี่คือน้องชายของฉันที่กลับมา ในปี 2004 ครอบครัวไรนิงเกอร์พาเจมส์ไปยังจุดที่เครื่องบินของเจมส์ฮิวสตันจูเนียร์ตกในมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาทำพิธีรำลึกและกล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้าย และน่าแปลกที่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฝันร้ายที่เคยตามหลอกหลอนเจมส์มาตลอด 4 ปี ก็หายไปอย่างปลิดทิ้ง ราวกับว่าดวงวิญญาณที่ค้างคาได้รับความสงบแล้ว ในมุมมองของ The Medical X-Files คดีนี้ถูกวิเคราะห์ในหลายแง่ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อเรื่อง Genetic Memory หรือความทรงจำที่ส่งผ่านพันธุกรรม แต่สำหรับเคสนี้เจมส์ฮิวสตันไม่ใช่ญาติของเจมส์แล้วข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาในสมองเด็ก2 ขวบได้อย่างไร หรือนี่จะเป็นการทำงานของควอนตัมฟิสิกส์ที่ความทรงจำคงอยู่แม้ร่างกายจะดับสูญปัจจุบันเจมส์ไรนิงเกอร์เติบโตเป็นผู้ใหญ่และมีความทรงจำในวัยเด็กเพียงลางๆเท่านั้นแต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นหนึ่งในหลักฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหักล้างได้ทั้งหมดมันเตือนให้เราเห็นว่าโลกใบนี้มีความซับซ้อนเกินกว่าที่ประสาทสัมผัสของเราจะเข้าใจปริศนาของเจมส์ เลนิงเกอร์อาจไม่มีคำตอบที่พิสูจน์ได้ด้วยสมการทางวิทยาศาสตร์แต่มันได้เชื่อมโยงชีวิตของคน2 ยุคสมัยเข้าด้วยกันอย่างปาฏิหาริย์ไม่ว่านี่จะเป็นเรื่องของการระลึกชาติหรือความบังเอิญที่เหลือเชื่อที่สุดในโลกแต่มันก็ได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าบางครั้งความผูกพันอาจก้าวข้ามขีดจำกัดของการเวลาและความตายได้จริงๆแล้วคุณล่ะครับเชื่อว่าคนเรากลับชาติมาเกิดได้จริงไหมหรือเป็นเพียงความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบเกินไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและถ้าชอบเรื่องราวแซมลับทางการแพทย์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามคดีต่อไปของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ